ราวหน้าเราจะมารีวิวนะคะบ๊ายบายก็ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองมากเลยนะคะพี่ทั้งสองใจดีมากๆเลยค่ะบ๊ายบายลาก่อนนะ